สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการสนทนาภาษาเพลงวันนี้วันเสาร์ที่15มิถุนายน2562นะครับวันนี้มาพบกับบทเพลงเกี่ยวกับสายน้ำกันนะครับที่จบไปเมื่อกี้ชื่อเพลงใครทราบบ้างว่าเพลงอะไรชื่อเพลงมาคาโรของคุณออฟเฟนบาร์กนะครับเพลงนี้อยู่ในเรื่อง Tales of Hoffman Hoffmanลองไปเสิร์ชใน Google ก็ได้นะครับเพลงนี้เป็นเพลงดังระดับโลกเลยวันนี้มาพบกับบทเพลงที่43นะครับชื่อเพลง Marine Walls นะครับแปลว่าสายน้ำเหมือนกันเรามาฟังดูว่าจริงๆผมก็ได้แรงบันดาลใจจากเพลงบาคาโรเมื่อกี้นะครับบาคาโรเป็นแปลว่าบทเพลงที่เกี่ยวกับแบบกับสายน้ำกับพายเรืออะไรนะครับเรียกว่าบาคาโรใครเคยได้ยินบ้างวันนี้โจทย์ยากนิดนึงนะครับเพราะว่าโจทย์เป็นเกี่ยวกับธรรมชาติก็คือสายน้ำนั่นเองฟังบทเพลง Marine Wolf นะครับแต่งไว้เมื่อปี2002 97ปีมาแล้วThank you.
ที่จะไปก็ซื้อเพลง Marine Wolf นะครับไม่ได้ซ้อมเลย เล่นสดเลยครับต้องขออภัยที่เล่นพลาดหน่อยเดี๋ยวถ้าซ้อมแล้วค่อยมาเล่นให้ทีหนึ่งจริงๆมีเวอร์ชั่นออเคสตราใน YouTube นะครับหลายคนคงสงสัยว่าทำไมเพลง Wolf ยาวประมาณสักเกือบ10นาทีเพราะว่ามันจะมีท่อนหมดนำนะครับอย่างช่วงแรกๆที่ผมเล่นใช่ไหมครับช้าๆนิดเหมือนกับอยู่บนเรือนะกำลังพายล่องแม่น้ำพอจบอินโทรนะครับก็เริ่มที่ท่อนที่หนึ่งก็คือเป็นท่อนหลักของเป็นทำนองหลักในเพลงนี้นะครับในท่อนที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีสองท่อนย่อยต่อมาเป็นตอนที่สองก็มีสองท่อนย่อยตอนที่สามก็มีสองท่อนย่อยทั้งหมดก็จะมีหกท่อนย่อยโดยมีท่อนย่อยแรกสุดเนี่ยเป็นทำนองเอกนะครับสุดท้ายพอจบหกท่อนย่อยแล้วปุ๊บก็เรียกว่าช่วงท้ายเนาะก็จะขมวดโดยการหยิบยืมข้างหน้าเนี่ยมาตัดตอนตัดแบ่งวางลงนะครับสไตล์ยังไงก็ต้องกลับมาที่ท่อนเอกเสมอเลยก็จะเป็นเวียนนาวอลส์นะครับเป็นวอลส์ที่อยู่ในยุคของท่านจอห์นสตราวส์ก็จะเป็นโครงสร้างแบบนี้และจะจบด้วยความอลังการวันนี้ก็ได้ความรู้เรื่องวอลส์ไปนิดนึงแล้วกันนะครับสวัสดีครับน้องแพมน้องเพียรมีใครขอเพลงเกี่ยวกับสายน้ำไหมเอ่ย ไม่ค่อยได้ซ้อมก็จะมันนิดหน่อยนะครับวันนี้มาลากันด้วยเพลงเกี่ยวกับสายน้ำแล้วกันถ้าไม่มีใครขอเป็นชื่อเพลงว่า The Swan นะครับของคุณแซงซ่องเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายอยู่ในชุด Carnival of the Animals นะครับเพลงนี้ก็จะเห็นภาพหงสีขาวล่องอยู่บนลำธารกระแสน้ำนะครับเพลงเล่นเมื่อกี้เช่นเดียวกันลองฟังดูนะครับวันนี้เป็นเพลงคลาสสิกอีกเพลงหนึ่งนะThank you.
ำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพบกันใหม่พรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ